รัฐมนตรีอิสราเอลขู่ลาออกและจะล้มรัฐบาลหากยอมรับในโรดแมพแก้ปัญหาอิสราเอลและฮามาสที่ไบเดนนำเสนอทางผู้นำฝ่ายค้านของอิสราเอลออกมาซัดทันทีว่าเป็นรัฐบาลที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่ประเทศเคยมีขณะที่ประชาชนอิสราเอลรีบออกมารวมตัวกันหนุนข้อเสนอของไบเดนทันทีหลังจากที่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาที่ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐนำเสนอถึงแผน3ระยะเพื่อยุติความขัดแย้งในฉนวนกาซาโดยระยะที่1คือการใช้เวลา6สัปดาห์กับการหยุดยิงโดยสมบูรณ์การถอนกำลังอิสราเอลออกจากพื้นที่ทุกแห่งในฉนวนกาซาการปล่อยตัวประกันจำนวนหนึ่งเพื่อแลกกับการปล่อยตัวนักโทษชาวปาเลสไตน์หลายร้อยคนส่วนระยะที่2ก็คือทั้งฮามาสกับอิสราเอลจะเจรจาเงื่อนไขการยุติความเป็นศัตรูอย่างถาวรซึ่งระยะนี้ถือได้ว่าเป็นพัฒนาการครั้งใหม่จากข้อเสนอครั้งก่อนแต่ก็อาจจะต้องใช้เวลานานกว่า6สัปดาห์จากระยะที่1ขณะที่ในระยะที่3นั้นก็คือแผนการฟื้นฟูฉนวนกาซาจะเริ่มขึ้นขณะที่ศพของตัวประกันที่ถูกสังหารจะถูกส่งกลับไปยังครอบครัวของพวกเขาต่อไปจากนั้นทางสมาชิกขวาจัดที่โดดเด่นที่สุดของรัฐบาลอิสราเอล2คนอันได้แก่นายเบซาเลล สโมริชรัฐมนตรีการคลังและนายอิตามาร์ เบนกุรีรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งชาติก็ได้ออกมาแสดงความเห็นอย่างชัดเจนว่าพวกเขาปฏิเสธเกี่ยวกับการหยุดยิงทันทีโดยทั้งสองได้โพสต์ลง X ในทำนองเดียวกันที่ระบุว่าหากข้อเสนอนี้ถูกนำมาใช้พวกเขาก็จะถอดพรรคของพวกเขาออกจากแนวร่วมรัฐบาลทั้งนี้เบนกุรียังได้ระบุด้วยว่านี่ถือเป็นข้อตกลงที่ประมาทซึ่งถือเป็นชัยชนะของการก่อการร้ายและเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงต่อรัฐอิสราเอลขณะที่สโมริชก็ระบุว่าเราขอเรียกร้องให้ทำสงครามต่อไปจนกว่ากลุ่มฮามาสจะถูกทำลายและตัวประกันทั้งหมดกลับมาทั้งนี้หากพรรคของรัฐมนตรีทั้งสองออกจากรัฐบาลจริงก็จะทำให้นายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูของอิสราเอลสูญเสียเสียงข้างมากในรัฐสภาทันทีด้านนายาอีลาปิดผู้นำฝ่ายค้านของอิสราเอลก็ได้ออกมาแสดงตัวว่าจะสนับสนุนเนทันยาฮูในการยอมรับข้อเสนอดังกล่าวพร้อมประนามความคิดเห็นของรัฐมนตรีทั้งสองโดยลาปิดระบุว่าภัยคุกคามของรัฐมนตรีทั้งสองก็คือการละเลยความมั่นคงของชาติตัวประกันและผู้อยู่อาศัยทั้งทางตอนเหนือและตอนใต้นี่เป็นรัฐบาลที่เลวร้ายและประมาทที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศสำหรับพวกเขาแล้วพร้อมที่จะมีสงครามที่นี่ตลอดไปไม่มีความรับผิดชอบหรือการจัดการใดๆเลยนี่ถือว่าล้มเหลวโดยสิ้นเชิงขณะเดียวกันทางด้านของศาสตราจารย์เจเรมี่ ซูริคผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์และกิจการสาธารณะแห่งมหาวิทยาลัยเท็กซัสของสหรัฐก็ได้แสดงความเห็นว่าข้อเสนอนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงกว่าข้อเสนอก่อนหน้าเพราะอิสราเอลได้สร้างความเสียหายอย่างมีนัยสำคัญต่อกลุ่มฮามาสและการรับรู้ของสาธารณชนทั่วโลกก็กำลังหันมาต่อต้านอิสราเอลซึ่งก็อาจจะกระตุ้นให้อิสราเอลต้องการยุติความขัดแย้งควบคู่ไปกับอิทธิพลของไบเดนโดยเมื่อประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอยู่เบื้องหลังบางสิ่งบางอย่างแบบจริงๆแล้วเขาก็จะสามารถสร้างแรงจูงใจได้มากมายทั้งนี้ขณะที่รัฐบาลอิสราเอลกำลังพิจารณาในข้อเสนอดังกล่าวนั้นเหล่าประชาชนอิสราเอลหลายพันคนก็ได้รีบออกมารวมตัวกันเพื่อสนับสนุนกับข้อเสนอของไบเดนทันทีโดยประชาชนที่มารวมตัวกันได้มีการโบกธงชาติอิสราเอลและสหรัฐกระจายอยู่ทั่วฝูงชนในจัตุรัสกลางและพวกเขาได้เรียกร้องไปถึงรัฐบาลให้ยอมรับข้อตกลงสำหรับการปล่อยตัวประกันพร้อมระบุว่าไบเดนใส่ใจตัวประกันของเรามากกว่าเนทันยาฮูแต่เนทันยาฮูใส่ใจแค่ความอยู่รอดทางการเมืองของตัวเองเท่านั้นมีโอกาสสูงมากที่เนทันยาฮูจะทำลายข้อตกลงนี้เราจะต้องอาศัยความช่วยเหลือจากต่างประเทศทั้งจากไบเดนและผู้นำทั้งหมดของรัฐอาหรับสายกลางรวมถึงยุโรปด้วยประชาชนต้องการนำตัวประกันทั้งหมดกลับบ้านต้องการหยุดสงครามและต้องการให้แน่ใจว่าจะมีจุดเริ่มต้นของข้อตกลงที่จะจบลงด้วยการแก้ปัญหา2รัฐและข้อตกลงระดับภูมิภาคด้วยสำหรับแผนดังกล่าวของไบเดนนั้นได้รับการตอบรับอย่างกว้างขวางโดยสหประชาชาติและมหาอำนาจระหว่างประเทศอื่นๆต่างเรียกร้องให้อิสราเอลและฮามาสยอมรับแผนดังกล่าวซึ่งฮามาสก็ได้เปิดเผยว่าทางกลุ่มมองแผนดังกล่าวในเชิงบวกและพร้อมที่จะจัดการอย่างสร้างสรรค์กับข้อเสนอใดๆก็ตามที่มีพื้นฐานของการหยุดยิงถาวรขณะที่เนทันยาฮูได้ตอบโต้ทันทีภายใน1 ชั่วโมงหลังจากที่ไบเดนแถลงออกมาโดยเนทันยาฮูตอบโต้ว่าอิสราเอลจะไม่ยุติสงครามในฉนวนกาซาจนกว่าจะบรรลุเป้าหมายทั้งหมดรวมถึงการทำลายกลุ่มฮามาสด้วย